วันนี้บ้านที่ซิ่งพามาดูเนี่ยเป็นบ้านที่รีโนเวทมาจากธนาคารนะฮะใช่ครับโหเป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากครับเป็นธนาคารเก่าประมาณ40 ปีแล้วแหละครับแล้วก็เจ้าของก็ไปซื้อมาแล้วก็อยากจะมารีโนเวทเป็นบ้านครับที่ให้สอยทั้งหมดก็ประมาณ700 กว่าตารางเมตรโอ้ครับแต่ว่าความเป็นธนาคารกับบ้านนี่จริงๆด้วยฟังก์ชันต่างกันมากเลยนะมากเลยเดี๋ยวลองดูว่าซิ่งจะปรับเปลี่ยนสเปซแล้วก็ฟังก์ชันภายในให้มันตอบโจทย์ความเป็นบ้านยังไงนะฮะได้ครับเดี๋ยวให้พาไปดูครับคือเข้ามาถ้าไม่บอกว่าเป็นธนาคารมาก่อนก็ไม่มีใครรู้นะฮะก็คิดว่าก็เป็นบ้านเพียงแต่ว่าด้วยรูปแบบของการดีไซน์เนี่ยวิธีการวางตำแหน่งบันไดการจัดเรียงมันอาจจะเห็นเหลี่ยมมุมหรือองศาห้องที่มันดูมีความพิเศษหน่อยนะครับให้ซิ่งย้อนกลับไปถึงวันแรกที่ได้มาเห็นธนาคารก่อนมันเป็นยังไงบ้างแล้วเราเลือกที่จะจัดการยังไงกับธนาคารโอเคพอมาเห็นปุ๊บก็รู้สึกว่าตัวอาคารมันสวยคือมันเป็นตัวธนาคารแบบยุค40 ปีที่เราเห็นกันเป็นอาคารคอนกรีตที่แบบหล่อคอนกรีตมีฟาซาดด้านหน้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็เข้ามาปุ๊บสเปซภายในก็คือธนาคารเลยก็คือเป็นสำนักงานออฟฟิศแล้วก็เป็นแบงค์ข้างล่างครับเพราะฉะนั้นตอนที่เห็นตึกก็เลยแบบจริงๆเราชอบด้านนอกแล้วก็คุยกับทางเจ้าของว่าจริงๆพื้นที่ภายในมันก็เราว่าโครงสร้างตึกอะไรมันยังดีอยู่ก็เลยแนะนำเพราะว่าจริงๆผมเห็นแปลนตั้งแต่40 ปีที่แล้วมันมีตัวแบบเหมือนเขากากบาทเป็นดับเบิลวอลลุ่มตรงกลางแต่ตอนเราเข้ามาเราไม่เห็นเพราะแบบเหมือนเขาตีฝ้าปิดบิวอินไปหมดเลยก็เลยแนะนำเขาว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาทีมมาลื้อก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราจะให้มาเริ่มดีไซน์จากตรงนั้นว่าแบบตัวออริจินอลโครงสร้างมันเป็นยังไงครับซึ่งจุดที่ซิ่งบอกก็คือตรงนี้นี่แหละใช่ครับตรงนี้นี่แหละที่เรามองไปเนี่ยเห็นเป็นดับเบิลรูมใช่แต่ของเดิมตอนเป็นธนาคารเข้ามาก็คือมีฝ้าปิดอยู่มันติดฝ้าหมดเลยก็คือเป็นชั้นเดียวก็คือเหมือนเข้ามาเป็นชั้นเดียวซึ่งพอเราเปิดออกปุ๊บก็คือเห็นเป็นโล่งเลยเป็นดับเบิลเลยก็คือพอรื้อออกเสร็จก็พอมาดูกับเจ้าของก็แบบก็ชอบเลยก็คือพื้นที่มันแบบเรียกว่าพื้นที่มันดีเลยจริงๆชั้น1แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมสร้างเดิมพอมันเป็นงานรีโนเวทเราคิดว่าเราอยากแบบจัดการพื้นที่จากของที่เดิมมีอยู่ก่อนแล้วก็แบบรีอาเรนจ์ฟังก์ชันใหม่เข้าไปครับจริงๆทรัพยากรของเดิมถ้ามีดีอยู่แล้วก็คงไว้ไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างอันนี้มันคือมีดับเบิลวอลลุ่มอยู่แล้วบันไดก็อยู่ที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆมีแค่ที่เติมเข้าไปของหลักๆของชั้น1 ทั้ง 2ก็คือมีลิฟต์ที่แบบพอเป็น3 ชั้นทางโอนเนอร์ก็อยากแบบมีลิฟต์ขึ้นไปชั้น3เพราะว่าเขาจะอยู่หลักๆอยู่ชั้น3ครับทีนี้ให้ซิ่งพูดถึงการปรับเรื่องของฟาซาดข้างหน้าจริงๆฟอร์มมันคือถ้าใครเห็นขับรถผ่านก็คือธนาคารซึ่งก็จะมีในหลายๆจุดในกรุงเทพที่เราได้เห็นสิ่งที่เราเติมเข้าไปก็คือจะเป็นส่วนของระแนงใช่ไหมครับฟาซาดอลูมิเนียมที่เป็นระแนงที่เป็นระแนงบังสายตาแล้วก็ตัวกันสาดสีดำครับตัวบ้านมาเซตเข้าไปอยู่แล้วเราก็แค่เสียบตัวฟาซาดที่จอดรถเข้าไปเสียบฟาซาดชั้น3เข้าไปแล้วก็เบลนด์ของใหม่กับของเก่าเข้าไปพยายามเลือกสกรีมสีโทนใหม่ที่แบบมันไปด้วยกันกับฟาซาดสีเข้มที่เราเลือกเข้าไปมันก็จะเป็นสกรีมสีใหม่ออกแบบครีมน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยให้มันเบลนด์เข้าหาให้มันนุ่มนวลขึ้นครับคือถ้าเกิดว่าเทียบของเดิมเวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนถ้าคิดภาพธนาคารคือมันก็จะเป็นใช่เป็นซีลิ่งสูงซีลิ่งสูงโล่งๆโปร่งๆประมาณ2 ชั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็เลยเพิ่มกันสาดใช่เพราะว่าชั้นเข้ามาด้วยชั้น1ก็คือฟังก์ชันมันก็จะเป็นที่จอดรถด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบทางเข้าบ้านด้านหน้าก็เลยแบบไอ้ตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนเป็นหลังคาของชั้น1แล้วก็แบบทำให้ซีลิ่งของด้านหน้าบ้านมันลดต่ำลงมาเพื่อให้มันอยู่ในสเกลที่แบบคนเข้ามาแล้วไม่รู้สึกแบบเหมือนแบบโล่งเหมือนธนาคารที่เราไปกันบ่อยๆครับแล้วก็มีส่วนช่วยในเรื่องการแดดกันฝนอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ครับโอเคฮะอันนี้ก็คือเป็นการปรับดีไซน์ภายนอกนะครับแล้วก็ถ้าเรามองถึงเรื่องของบริบทบ้างจริงๆพอมันเป็นธนาคารซึ่ง
มันพับลิกมากๆนะอยู่ติดถนนใหญ่คนผ่านไปผ่านมามีเรื่องของเสียงเรื่องของอะไรเงี้ยครับตอนนั้นเรามีมุมมองในการจัดการเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าบ้านมันก็ต้องเป็นพื้นที่ที่มันต้องส่วนตัวมากขึ้นนะครับข้อหนึ่งคือเราก็ใส่รั้วเลยเพราะของเดิมมันเหมือนเป็นธนาคารที่แบบมีคนสามารถเดินเข้ามาจากตัวฟุตบาทได้เลยก็จะเป็นรั้วระแนงอลูมิเนียมบังสายตากับตัวบัฟเฟอร์ที่เป็นต้นไม้นิดนึงเพื่อแบบบัง privacy ให้เจ้าของบ้านครับแล้วก็ด้านหน้าก็คือเหมือนก็จะเป็นเซตแบ็กของตัวที่จอดรถอยู่แล้วก็จะจอดรถได้2คันด้านหน้าบ้านเราก็จะแบบวางที่จอดรถไว้ทางฝั่งซ้ายมือแล้วก็เป็นทางเข้าบ้านอยู่ซ้ายมือด้วยเราเซตบ้านเข้ามานิดหนึ่งจากตัวอาคารเดิมเพื่อให้มันเป็นที่จอดรถแล้วก็ทางเดินเข้าหน้าบ้านแล้วจากที่จอดรถปุ๊บมันก็จะเป็นทางเดินที่แบบเราพยายามใช้ของเดิมเหมือนกันก็คือเป็นผนังตัวของแบงค์เดิมนี่แหละครับก็คือมันจะเป็นผนังที่แบบเฉียงนิดนึงเราก็ทำตัวนั้นให้มันเหมือนเป็นทางเข้าบ้านที่แบบเลี้ยวมาทางขวาก่อนแล้วก็ค่อยเลี้ยวซ้ายแบบเข้าบ้านที่เป็นประตูหน้าอีกทีประตูหน้าก็จะถูกเซตไกลเข้าไปอีกจากตัวถนนเป็นทางที่ให้คนภายนอกแบบไม่เห็นตัวทางเข้าหน้าบ้านตรงๆแล้วก็หน้าบ้านทั้งหมดผนังอาคารของตัวบ้านมันก็จะแทบจะทึบเกือบทั้งหมดเลยในชั้นหนึ่งเพื่อให้แบบคนเดินผ่านไปผ่านมาตรงฟุตบาทแบบมองไม่เห็นข้างในบ้านครับแล้วก็ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือเหมือนเราทำเป็นครีบหรือเป็นฟินที่มันซ้อนๆเฉียงๆกันนะครับตรงนี้ก็คือเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวเข้าไปอีกชั้นนึงใช่ครับจริงๆเราอยากให้มันแบบเหมือนเห็นที่จอดรถนิดนึงเพราะจริงๆถ้าเราทำคือทึบหมดเลยก็คือมันก็เหมือนเราจะไม่เห็นคนแบบผ่านไปไอตัวเวลาใครเข้ามาบ้านก็คือไม่เห็นเลยจริงๆเราก็ทำแบบเหมือนผนังที่มันเอียงนิดนึงบังสายตาแต่คนถ้าเกิดมองมาตรงๆมันจะไม่เห็นตัวทางเข้า living ตรงนี้ครับจริงๆมันเอียงนิดนึงเพื่อแบบรับตัวบังสายตานิดนึงแล้วก็ยังได้แสงธรรมชาติอยู่ครับแล้วก็มีการใส่เป็นต้นไม้เป็นแพนเตอร์เพื่อแบบให้มันเหมือนแบบมีสดชื่นขึ้นมาครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราขยับมานั่งคุยบริเวณ living แล้วกันนะครับจะให้ซิงเริ่มเล่าให้ฟังถึงการจัดการสเปซภายในใช่ครับตอนนี้เราก็มานั่งในส่วนของ living ซึ่งดีไซน์มาเป็นซังเค้นนะครับแต่เดี๋ยวให้ซิงเล่าแล้วกันว่าทำไมมันถึงเป็นซังเค้นแบบนี้แล้วก็ย้อนไปนิดนึงว่าสเปซภายในของเดิมมันเป็นยังไงเพราะว่าเมื่อกี้พี่มีบอกไปแล้วว่าจะเห็นว่าแนวผนังมันมีความเฉียงเหมือนมีการบิดแกนแล้วพอเราดูแนวเสามันก็ไม่ได้เป็นแกนแบบสี่เหลี่ยมตรงๆของเดิมเข้ามามันเป็นยังไงฮะนอกจากการที่เรารื้อฝ้าเราทำอะไรไปบ้างครับของเดิมเมื่อกี้ที่เล่ามาจากที่จอดรถว่าแบบเราเฉียงมาจากตัวผนังให้ทางเข้ามันบิดนิดนึงจริงๆอันนั้นด้วยความที่ผนังมันเป็นผนังเดิมตัวที่แบบเราเลี้ยวมาจากที่จอดรถครับที่เมื่อกี้เราเดินผ่านหน้าประตูคือซึ่งเวลาเข้าแบงค์แบบเดิมก็ต้องเดินใช่ครับรูทแบบนี้เหมือนกันประมาณนี้ก็คือมันเป็นผนังที่เขาเหมือนเขาดีไซน์ตัวตึกเดิมให้มันเฉียงแกนนิดนึงทำให้ผนังมันเฉียงออกไปด้านนอกครับซึ่งอันนี้ถ้าเห็นรูปด้านนอกมันก็จะเห็นตัวความเฉียงตัวเนี้ยเราก็คงความเฉียงอะไรนี้ไว้แบบบิดแกนตามเขาเลยก็คือวางฟังก์ชันตามที่แบบไอตัวแนวเสาที่เขามีอย่างเมื่อกี้ตอนที่เราเดินขึ้นบันไดมา3ก้าวนั่นนะครับก็คือของเดิมอันนี้คือเป็นบันไดเดิมเลยก็มีสเต็ปแบบนี้เหมือนกันมีสเต็ปเหมือนกันเขาก็จะบังคับให้เราเดินขึ้นมาก่อนแล้วก็ลงบันไดอีกทีนึงตรงข้างในอันนี้คือเป็นตัวพื้นที่เดิมแต่พอเรามาเห็นตัวนี้ปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคอันนี้เป็นอย่างแรกที่ต้องจัดการคือเหมือนกับมันจะกลายเป็นหลายสเต็ปมาเราขึ้นบ้านมาทีนึงแล้วเราต้องมาเดินลงบันไดอีกทีนึงเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นไอเดียตั้งแต่เราทำตอนแรกว่าโอเคเราขอยกพื้นชั้น1ขึ้นมาเลยให้มันเท่ากับตัวบันไดที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้ตั้งแต่ทางเข้าใช้งานไปจนถึงด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่ยกใหม่ขึ้นมาแล้วเราคงอันนี้ไว้ใช่มันก็จะสมูทต่อเนื่องจากทางเข้าเป็นแบบข้างหลังเห็นเป็นไดนิ่งเป็นแพนทรีแล้วก็เดินต่อไปด้านหลังที่เป็นห้องน้ำตรงนั้นด้วยครับแต่ว่าตรงเนี้ยเป็นแบบออริจินอลแปลนที่เราตัวโครงสร้างเดิมที่เราคงไว้เราก็เลยดีไซน์ให้เป็นซังเค้นซีทไปเลยครับแล้วก็ไปด้วยกันกับตัวแกนที่มันบิดไปด้านหน้ามันก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยกับตรงข้างหลังมันจะเฉียงกันนิดนึงเพราะแบบมันบังคับมาจากตัวแกนเสาของตัวอาคารเดิมครับแต่มันก็กลายเป็นทำให้สเปซมันดูเหมือนมีความน่าสนใจนะมันก็กลายเป็นดีไซน์ใหม่มันไม่ดีไซน์ใหม่เหมือนเราพยายามบิดตัวแกนแต่จริงเป็นของเดิมแล้วก็นอกเหนือจากตรงนี้ที่เราทำซังเค้นลงมาเนี่ยย้อนไปถึงเรื่องของดับเบิลรูมอีกทีหนึ่งเหมือนกันพอมันเปิดโล่งเนี่ยก็จะเห็นพื้นที่ชั้น2นะครับ
แล้วก็กลายเป็นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันแบบดูโปร่งเหมือนที่เราเคยเห็นบ้านทุกวันนี้ชอบทำเป็นดับเบิลรูมใช่ครับพอมันเจอดับเบิลรูมปุ๊บเราก็เลยว่าคิดว่าอันนี้แหละที่เราเป็นที่ที่เราต้องวางลิฟวิ่งครับเพราะว่าก็เหมือนเป็นใจกลางของบ้านเลยนะใช่ครับอีกอย่างนึงที่อยากถามก็คือเห็นว่าตอนที่เรารื้อด้านบนโครงสร้างของอาคารชั้น3อ่ะมันมีดีไซน์ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับจริงๆมาพอเรารื้อตัวฝ้านี้ออกเราจะเห็นท้องพื้นของชั้น3ครับเดี๋ยวนี้ถ้าไปดูบ้านสมัยใหม่แทบไม่มีคนทำแล้วแบบนี้ก็คือเหมือนกับตัวเขาก็พยายามกระจายคานและน้ำหนักให้แบบเป็นแฉกๆอะไรอย่างเงี้ยครับจริงตอนแรกเราคุยดีไซน์กับเจ้าของก็มีออปชันที่แบบจะเก็บตัวคานนี้ไว้เหมือนกันแต่แบบเหมือนกับเขารู้สึกว่าโอเคเขาอยากได้บ้านที่มันดูเนี๊ยบหน่อยมันอาจจะไม่เข้ากับตัวงานตกแต่งที่แบบเขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวสุดท้ายก็ปิดเรียบไปสุดท้ายก็ปิดเรียบแบบเป็นแบบกรูผนังกรูฝ้าเพดานอะไรไปครับอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นตั้งแต่ทีแรกที่เราเข้ามาเลยก็คือตู้โชว์ของสะสมของเจ้าของซึ่งก็คือเป็นกีตาร์นะฮะเห็นว่าตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบให้โจทย์มาเลยเหมือนกันใช่เป็น requirement ของเจ้าของว่าโอเคเขาอยากได้แบบตู้โชว์แบบของสะสมนิดนึงคือทางเจ้าของบ้านทางผู้ชายก็เป็นแบบสะสมเครื่องดนตรีกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเป็นหนึ่งในไอเทมที่แบบต้องมีในบ้านนี้เราก็เลยวางไว้อันแรกๆในตอนดีไซน์เลยก็คือเหมือนเข้ามาจากประตูทางเข้าแล้วก็เป็นแบบเป็นของแบบมุมมองที่รับสายตาจากในตัวบ้านไปเลยครับแล้วก็เหมือนซิ่งก็จะดีไซน์ให้มันต่อเนื่องขึ้นไปชั้น2นี้ด้วยป่ะใช่ครับดีไซน์เซอร์เฟซให้มันต่อเนื่องเป็นผืนเดียวกันกับชั้น2ก็จะเห็นเป็นตัวพื้นชั้น2สีขาวที่แบบเหมือนเสียบเข้าไปตรงผนังแบบสีเข้มข้างหลังครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้ซิ่งพาไปดูส่วนของ dining แล้วก็ pantry ต่อได้ครับตอนนี้เราเดินมาส่วนของ dining แล้วก็ pantry นะครับเริ่มจากให้ซิ่งเล่าถึงการดีไซน์ interior นิดนึงก่อนฮะว่ามีการวางคอนเซปต์เรื่องของโทนสี mood and tone ยังไงบ้างครับจริงๆตัวrequirement ของทาง owner เขาจะชอบสีแบบโทนเทาโทนแบบเทาเข้มอะไรนิดนึงครับก็เลยแบบอันนั้นก็จะเป็นสีหลักที่เรามาเริ่มต้นดีไซน์เขาก็ specific มานิดนึงว่าโอเคไม่ชอบพื้นไม้เขาจะชอบพื้นแบบโทนกระเบื้องแบบโทนสีเทาอะไรอย่างนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นอย่างแรกก็คือมันก็จะเราจะใช้สีเทาเป็นแบบเป็นเบสหลักของพื้นที่เป็นพื้นกระเบื้องส่วนตัวอื่นก็อยากให้มันแบบบ้านยังดูสว่างอยู่แล้วก็ยังดูแบบนุ่มนวลแบบมีความเป็นไม้เพิ่มเข้ามาก็เลยแบบสีตัวหลักๆก็อาจจะใช้เป็นตัวแบบฝ้าเพดานสีขาวผนังบางส่วนยังขาวอยู่แล้วก็แซมด้วยแบบตัวผนังไม้ที่แบบเราใช้ไม้แบบไม้อัดลายภูเขาปลูกทำให้บ้านมันดูมีความนุ่มนวลของความเป็นไม้เข้ามาครับแต่ส่วนของผนังหรือว่าอย่างเสาที่เห็นว่ามีการปลูกไม้เนี่ยมันก็จะมีดีเทลนะเหมือนคล้ายๆทำเป็นมุมพยายามย่อมุมเพราะว่าจริงเสามันใหญ่มากเพราะอันนี้มันพอมันเป็นเสาอาคารพาณิชย์ที่เป็นอาคาร3ชั้นอ่ะของเดิมมันก็ใหญ่มากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบปลูกไม้แล้วย่อมุมลบมุมนิดนึงแล้วก็มีการซ่อนไฟบนล่างแบบลบความเป็นเสาออกไปทำให้มันดูเหมือนเป็นอิเลเมนต์ชิ้นหนึ่งในบ้านครับซึ่งพี่ว่าอย่างบนล่างนี่ก็รู้สึกว่าก็ช่วยได้ดีนะเพราะมันก็ไม่ได้ดันไปจนสุดนะมีการเว้นระยะหน่อยแล้วก็อย่างผนังด้านหลังของตรงโซน living เมื่อกี้ที่เรานั่งอยู่ก็จะมีดีเทลของการย่อการอะไรต่างๆใช่ครับก็คือเรายังอยากให้มันดูเรียบอยู่มันยังดูแบบไม่ได้เป็นของตกแต่งอะไรเยอะครับก็คือเหมือนเป็นแค่เส้นของตัวการย่อมุมไม้เข้ามาครับแล้วก็จริงๆผนังตรงนั้นเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องมาจนโซนที่เราอยู่ตรงนี้นะใช่ครับที่เหมือนกับว่าคล้ายๆมันเชื่อมต่อกับเสาตรงนี้นะมันก็จะเป็นเหมือนไม้พันเข้ามาครับแล้วก็ส่วนด้านหลังตรงนี้ที่เป็นประตูบานเลื่อนเนี่ยอันนี้เป็นอลูมิเนียมลายไม้ใช่ครับแล้วก็มันก็ต่อเนื่องมาถึงโต๊ะกินข้าวด้วยเราก็จะเลือกมาให้เป็นโทนสีที่แบบสว่างหน่อยใช่เพราะว่าพอพื้นมันสีเทาปุ๊บเราก็อยากให้ตัวไม้มันมาตัดเพื่อให้บ้านมันดูวอร์มขึ้นนิดนึงครับทีนี้อีกหนึ่งฟังก์ชันที่อยู่ด้านหลังตัวนี้ก็คือมีสระว่ายน้ำใช่ครับข้างหลังมันมีพื้นที่เหลืออยู่ที่แบบติดตัวแบบตัวสุดอาคารด้านหลังก็เลยเป็นพื้นที่แคบๆก็เลยคุยกับทางโอเนอร์อยากได้แบบสระว่ายน้ำเล็กๆลงไปแช่ได้ว่ายไปกลับได้มันก็จะเป็นแบบสระแบบแคบๆหน่อยแค่ประมาณแบบเมตรกว่าๆแต่ว่ายาวประมาณ10 เมตรครับอันนี้ลึกประมาณเท่าไหร่1.20 เมตรนี้1.20 เมตรเป็นแบบตัวสระปกติแบบว่ายได้ครับตัวกระจกด้านบนแล้วก็ใช้ตัวระแนงเหล็ก
ข้างหลังเพื่อแบบเหมือนกรองแสงลงมานิดนึงแล้วก็ทำเหมือนให้ตรงเนี้ยมันเป็นตัวจริงๆเป็นตัวกันขโมยไปด้วยเพราะว่าจริงๆแบบมันก็ไม่สามารถปีนงัดอะไรเข้ามาได้ครับแล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่าแสงส่องมาช่วงเช้าก็คือด้านนี้เป็นตอนออกใช่ไหมครับตะวันออกครับตอนบ่ายก็ว่ายน้ำได้สบายใช่ตอนบ่ายตัวนี้ก็จะล่มหน่อยโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ให้ซิ่งพามาดูส่วนแพนทรีต่อตอนนี้เรามาอยู่ที่มุมแพนทรีนะครับให้เล่าให้หนึ่งครับว่าการดีไซน์แพนทรีหรือว่าชุดครัวนี่เป็นยังไงบ้างครับก็จริงๆมันก็ต่อมาจากตัวทางเข้าเมื่อกี้ที่มันเป็นตัวผนังสีเข้มด้านหลังเราก็อยากให้ตัวผนังสีเข้มที่เป็นของตัวตู้โชว์กีตาร์กับตัวแพนทรีมันดูเป็นชิ้นเดียวกันก็เลยดีไซน์เคาน์เตอร์ด้านหลังให้มันเป็นสีเทาเข้มแล้วก็เป็นหินสีเข้มแล้วก็ไอแลนด์ด้านหน้าอยากให้มันต่อกับตัวที่นั่งทานข้าวไว้น่ะเราก็เลยมองว่าไอ้ตัวเนี้ยพอผนังมันเป็นสีเข้มแล้วปุ๊บเราอยากให้ก้อนไอแลนด์ตรงเนี้ยเหมือนเป็นหินสีขาวที่เป็นพีซแบบเด่นขึ้นมาลอยออกมาในแบบตัวพื้นที่ทานข้าวครับแล้วก็มีที่นั่งนิดนึงครับตรงนี้ก็มีเป็นสตูที่สามารถจะมานั่งกินอาจจะเป็นอาหารเช้าหรือกินอะไรเบาๆได้ครับแล้วจริงๆเจ้าของเขาใช้แพนทรีในการทำครัวทำขนมอะไรแบบจริงจังก็เล็กๆครับเล็กๆครับไม่ได้นานมากจริงจังไม่ได้แบบทำครัวอะไรจริงจังไว้มันก็จะเป็นครัวที่จริงๆมันฟังก์ชั่นอลทำได้ทุกอย่างนะครับมีเตาอบมีพวกเตาไฟฟ้าฮูดดูดควันอะไรแบบเครื่องล้างจานทำได้หมดแต่ว่าเขาก็ไม่ได้คุกอะไรจริงจังครับซึ่งก็จะมีครัวไทยอยู่ด้านหลังด้วยไหมด้านหลังทำงานระบบอะไรเตรียมเป็นครัวไทยไว้ครับแต่ว่าในมุมของ dining แล้วก็ pantry เนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถจะมองเห็นตรงสระว่ายน้ำแล้วก็ได้แสงธรรมชาติเข้ามาเยอะใช่ครับโอเคครับก็แบรนด์ครัวที่บ้านหลังนี้เลือกใช้ก็จะเป็นของทาง Monolog Kitchen นะครับซึ่งเขาจะมีทีมดีไซเนอร์ไทยที่มีความเข้าใจแล้วก็มีประสบการณ์ด้านงานครัวโดยตรงเลยนะครับซึ่งเขาจะสามารถ customize ทั้งเรื่องของรูปแบบ wood and tone material ให้กับเราได้เลยนะฮะดังนั้นเราจะได้ครัวที่ตอบโจทย์ความต้องการของเราโดยตรงแล้วก็จะเป็นครัวที่มีความยูนิคมากๆนะครับทีม Monolog เนี่ยนะครับเขาก็จะทำตั้งแต่การวางแบบครัวเลยนะครับแล้วก็เลือก material accessory ต่างๆนะครับแล้วก็วางระบบทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้างานประปานะครับก็เรียกได้ว่าทีมนี้เนี่ยก็จะเป็น kitchen solution ที่ครบวงจรมากๆเลยครับในส่วนของ material ท็อปครัวจะคัดเลือกจาก premium quality แบรนด์ชั้นนำของยุโรปนะครับโดยเป็นวัสดุ food grade ที่มีลวดลายสวยงามแล้วก็ไม่มีสารอันตรายตกค้างนะครับอย่างที่บ้านหลังนี้เลือกใช้เนี่ยท็อปหินจะทำด้วยเทคโนโลยี MDI Minerals Design Innovation นะครับเป็นวัสดุที่ใช้แร่ธาตุธรรมชาติไม่มีสารสังเคราะห์เจือปนครับแล้วก็ใช้ความร้อนที่สูงมากในการผลิตมีความแข็งแรงทนทานลดรอยขีดข่วนสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะครับตู้หรือว่าลิ้นชักที่เราเห็นเนี่ยนะครับด้านในเองก็จะมีการซ่อนไลติ้งไว้ให้ด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นดีเทลเล็กๆของเขาแล้วก็โครงภายในจะใช้เป็น HMR นะครับซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการกันความชื้นก็จะเหมาะกับสภาพภูมิอากาศของประเทศเรานะครับเราก็จะเห็นว่าเวลามันปิดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบซอฟต์โคลสเลยนะครับทั้งตัวบานตู้หรือว่าตัวลิ้นชักนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าอ่างล้างจานเครื่องกรองน้ำหรือว่าโปรดักต์อื่นในครัวเนี่ยก็จะมีแบรนด์พาร์ทเนอร์ให้เราเลือกมากมายเลยนะครับระยะเวลาในการผลิตจะอยู่ที่ 75-90 วันนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการติดตั้งจะอยู่ที่ 7-15 วันครับนอกจากนั้นแบรนด์นี้ก็ยังมีการวารันตีให้ถึง10 ปีนะครับแล้วก็จะมีบริการหลังการขายให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจชุดครัวของทาง Monolog Kitchen นะครับผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึงที่ description ใต้คลิปเลยครับตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับซึ่งการดีไซน์มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นโถงทางเดินที่เชื่อมต่อกับดับเบิลรูมตรงนี้แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่เดินขึ้นมาก็จะเห็นว่าจุดหนึ่งที่น่าสนใจของบ้านหลังนี้คือพื้นที่บันไดฮะอันนี้มันเป็นตำแหน่งเดิมเลยเป็นตำแหน่งเดิมแล้วก็โครงสร้างเดิมด้วยครับให้เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าของเดิมหน้าตามันเป็นยังไงแล้วก็พอเราปรับดีไซน์มันเป็นยังไงบ้างครับตอนเข้ามาก็คือมันจะอยู่เหมือนกับเป็นแบ็คของตัวออฟฟิศนี้ดีไซน์เดิมก็คือไม่ได้ให้คนที่มาใช้ธนาคารแบบเข้ามาใช้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยปิดตัวเนี้ยเหมือนเป็นผนังทึบหมดเลยแล้วก็เหมือนซ่อนตัวบันไดตรงนี้ไว้แล้วก็เป็นห้องน้ำด้านหลังคือพอเรามาดูปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคบันไดมันก็แข็งแรงอยู่แล้วอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าโอเคแบบแจกฟังก์ชันชั้น2ชั้น3ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยคุยกับทาง
เจ้าของบ้านไว้เลยว่าโอเคอันนี้เดี๋ยวเราเก็บตัวโครงสร้างบันไดคอนกรีตเดิมไว้เลยแล้วเราแค่กลุตัวแมทเทียลเข้าไปอย่างเดียวที่เราเปลี่ยนคือเราขอทุบผนังข้างๆบันไดออกก็คือเจาะตัวผนังตัวนี้ออกไปเลยเพื่อให้โชว์ตัวแบบด้านข้างบันไดให้มันเห็นแล้วก็ทำให้เหมือนกับบันไดมันได้แสงธรรมชาติเข้ามาด้วยแล้วก็เหมือนกับเปิดมุมมองจากบันไดตัวนี้เข้าไปหาโถงกลางตรงนี้สิ่งเดียวที่เราเติมเข้าไปก็คือเราเติมลิฟต์เข้าไปเอาตัวห้องน้ำออกทั้งก้อนเลยแล้วก็เราก็ใส่ลิฟต์บ้านเข้าไปครับก็เท่ากับว่าในส่วนของ solution ทั้งบันไดทั้งลิฟต์ก็จะผลักมาอยู่ฝั่งนี้ใช่ครับเป็นคอเดียวกันหมดเลยใช่เป็นคอเดียวกันเลยตรงนี้ก็เลยเป็นเหมือนเป็น circulation ที่ขึ้นไปด้านบนแล้วเราก็แจกฟังก์ชันมาด้านนี้แทนครับทีนี้พอขึ้นมาสู่ชั้น2เนี่ยครับมันมีฟังก์ชันอะไรบ้างเอาตั้งแต่ของเดิมก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ของใหม่เราทำเป็นอะไรครับของเดิมตอนที่ขึ้นมาก็คือมันน่าจะเป็นออฟฟิศหมดเลยพอเราลื้อออกหมดเราเจอตัวก้อนดับเบิลวอลลุ่มนี้แต่มันของเดิมมันเป็นสี่เหลี่ยมพอเรามาทำก็เลยเราก็เติมตัวโค้งตัวนี้เข้าไปเพื่อให้มันรับกับอินทีเรียด้านล่างคือขอบโค้งตรงนี้นะใช่ครับเหมือนเราพยายามเติมไอตัวความโค้งความแบบวอร์มความละมุนตรงนี้เข้าไปให้ตัวบ้านที่มันแข็งเดิมอยู่ก็คือเราก็ทำตัวฝ้าโค้งให้มันรับไปกับตัวพื้นตัวนี้ครับพื้นที่ชั้น2ด้านหลังตรงฝั่งนี้อันนี้คือมีเป็นซ่อนอะไรใดๆไหมฮะจริงๆตั้งใจไว้ให้มันเป็นผนังที่แบบสีเข้มต่อกับด้านล่างแล้วก็จริงๆเผื่อที่ไว้สำหรับให้โอนเนอร์เอารูปมาติดครับยังหารูปไม่ได้ยังหารูปแบบจริงๆเขามองไว้ว่าอาจจะเอาอาร์ตพีซมาติดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบหาอยู่ยังหาถูกใจไม่ได้ก็เลยนี่ค้างไว้ก่อนแต่เราก็เตรียมตัวไฟไว้เตรียมแบบไลติ้งแบบสำหรับส่องรูปภาพไว้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยฟังก์ชันมันก็เลยเป็นแบบเป็นโถงที่แบบเป็นทางเดินเข้ามาไปสู่3ฟังก์ชันนี้ที่เราพยายามดีไซน์ให้เป็น3ห้องที่แบบเชื่อมต่อกันได้โอเคฮะเดี๋ยวเราให้ซิ่งพามาดูห้อง3ห้องนี้กันนะครับได้ครับเดินเข้ามาภายในโซนห้องแล้วนะครับตรงนี้มันก็จะแบ่งเป็น3ฟังก์ชันนะฮะจริงตัว3ห้องนี้ก็จะเป็นเหมือนฟังก์ชันเสริมนิดนึงก็คือเป็นแบบห้องทำงานห้องฟิตเนสนั่งเล่นได้แล้วก็เป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็แบบซ้อมกีตาร์เล่นดนตรีนิดนึงครับซึ่งแต่ละห้องก็เราจะเห็นว่ามีบานเลื่อนนะก็จริงๆเผื่อไว้ว่าจะปิดเป็น3ฟังก์ชันแบบของใครของมันก็ได้สมมติว่าคนนึงทั้งทำงานอยู่อีกคนนึงอาจจะฟิตเนสตรงนี้แบบให้แบบไม่กวนกันแล้วก็เราไม่อยากให้ตัวเนี้ยมันดูแบ่งแยกกับข้างนอกเกินไปเพราะฉะนั้นตัวกระจกที่แบบกั้นกับโซนด้านนอกก็คือจะดีไซน์ให้เป็นกระจกบานใสเต็มแบบฟิกตั้งแต่พื้นถึงเพดานเลยก็จะเห็นว่าเราก็ใช้แบบตัวแมททีเรียลพื้นแบบให้มันลามเข้ามาแบบเชื่อมเป็นพื้นที่เดียวกันฝ้าก็ลามเข้ามาเป็นสีเดียวกันแล้วก็กั้นกันด้วยแค่กระจกใสบางๆครับแล้วก็จะเห็นว่าซิ่งมีการติดม่านมาให้ด้วยนะใช่ครับเผื่อแบบprivacy ไว้ก็สมมติว่าจะเพื่อนมาหรืออะไรมาก็สามารถปัดถ้ามันแบบห้องนี้รกหรือว่าอยากให้แบบปิดแสงธรรมชาติมาก็จะเตรียมม่านไว้ให้2ฝั่งก็คือแบบปิดเป็นห้องแบบส่วนตัวได้ครับโอเคครับแล้วก็นอกจากนั้นบนชั้น2เนี่ยถ้าเราเดินต่อจากพื้นที่ตรงนี้ไปจะเห็นว่ามีประตูอีก2บานครับก็จะเตรียมไว้เป็นห้องนอนจริงๆเผื่อไว้เป็นห้องนอนลูกห้องนอนคอมมอนแล้วก็ห้องอเนกประสงค์ครับก็คือเป็นเทิร์นไว้เป็น2ห้องนอนได้ครับแล้วก็เชื่อมด้วยห้องน้ำด้านหลังก็คือเป็นแชร์ห้องน้ำด้านหลังกันครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เราขึ้นไปดูชั้น3กันต่อครับตอนนี้เดินขึ้นมาชั้น3แล้วนะครับผมมีพื้นที่ส่วนที่เป็นระเบียงออกไป outdoor ด้วยนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆซิ่งก็มีการบอกพี่ว่าของเดิมสเปซมันเป็นเหมือนห้องเต็มๆทั้งฟลอร์อย่างนี้ได้ไหมใช่ครับชั้น3พอขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นพื้นเต็มๆเลยก็คือมีหลังคาเหมือนเป็นห้องใหญ่ๆโถงกว้างที่แบบประมาณ10เมตรตรงเนี้ยก็คือหน้าต่างแค่หน้าหลังโอ้โหมันก็เลยเป็นแบบเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมแทบจะจัตุรัสใหญ่ๆที่แบบมีแสงเข้าแค่หน้าหลังครับเพราะฉะนั้นตอนเรามาเห็นพื้นที่นี้ปุ๊บกับมาเรียงฟังก์ชันก็รู้สึกว่าไอ้ตัวพื้นที่มันใหญ่กว่าฟังก์ชันที่เราจะทำคือฟังก์ชันมันห้องเนี้ยเป็นของ owner เป็น master เพราะฉะนั้นก็จะมีแค่ตัวห้องนอนwalk-in closet ห้องน้ำแล้วก็ living
ครับ living ก็จะมีแบบตัว living dining แล้วก็เผื่อแผนที่เล็กๆไว้ก็คือสามารถอยู่ตรงในชั้นเนี้ยโดยไม่ต้องลงไปข้างล่างได้เมื่อกี้ครับเพราะฉะนั้นพอมันมีฟังก์ชันแค่นี้ปุ๊บเราก็คุยกับเขาว่าโอเคงั้นจะเอาตัวพื้นออกไปสักส่วนหนึ่งก็คือเราก็คว้านแบบเอาเสาออกไปต้นหนึ่งแล้วพอเอาเสาออกไปต้นหนึ่งปุ๊บไอตัวพื้นข้างบนเราก็สามารถเจาะตัวแนวคานเดิมได้เพราะข้างบนมันจะเป็นตัวหลังคาคอนกรีตครับเป็นหลังคาสแลบคอนกรีตเพราะฉะนั้นพอเอาตัวเสาเอาพื้นนี้ออกมันก็จะได้เหมือนเป็นคอร์ดกลางบ้านเข้ามาเราก็ทำบ้านให้เป็นตัว U ล้อมคอร์ดตรงกลางตัวห้องมันก็จะดูแคบลงก็คือมันก็จะได้พื้นที่ภายในที่แบบแคบลงแสงธรรมชาติเข้าได้มากขึ้นแล้วก็จริงๆถ้าอากาศดีก็สามารถเปิดหน้าต่างหน้าหลังแล้วให้ลมมันโฟลว์ได้ครับถือว่าเป็นการจัดการสเปซที่พี่ว่าดีมากๆนะอย่างตัว U ที่เมื่อกี้ซิ่งบอกเนี่ยก็ทำให้แสงเนี่ยมันเข้าได้ตั้งแต่ในตรงโถงทางเดินที่เราเดินเข้ามานะใช่ตั้งแต่ตรงบันไดโถงทางเดิน living แล้วก็ห้องนอนก็คือได้แสงหมดเลยแล้วก็พื้นที่ข้างนอกเนี่ยจริงๆจะจัดเป็นสวนเป็นอะไรอย่างนี้หรือเป็นพื้นที่นั่งพักผ่อนก็ได้หมดเลยใช่ครับแต่แค่ว่าตอนนี้ก็อาจจะยังเป็นแผนในอนาคตใช่ไหมใช่ครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็มันเป็นลักษณะเหมือนเป็นระเบียงเหมือนกันนะใช่ครับจริงๆของเดิมหน้าต่างมันก็คือสุดนู่นเลยเราก็คุยเขาว่าเราเซตหน้าต่างขึ้นมานิดนึงเพื่อทำให้มันเป็นเหมือนเป็นระเบียงที่แบบอยู่ใต้ชายคาอีกทีนึงไอ้ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นชายคาแบบกันแดดกันฝนแล้วก็ตัวหน้าต่างกระจกก็คือเราก็เซตเข้ามาประมาณเมตรกว่าแล้วตรงนั้นก็เป็นเหมือนเป็นบัฟเฟอร์ชั้นหนึ่งเพื่อให้ตัวอาคารมันไม่ติดกับด้านนอกบ้านเกินไปครับแล้วก็เราก็ใส่ระแนงบังสายตาเข้าไปเพิ่ม privacy ก็เพราะฉะนั้นตัวหน้าหลังก็จะกันด้วยระแนงบังสายตารอบทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากถามก็คือเรื่องของเสียงด้วยความที่อยู่ติดถนนนะเรื่องของฝุ่นสิ่งที่ซึ่งเองมีการป้องกันมีอะไรยังไงบ้างก็จริงๆพอมันด้วยความที่ติดถนนเนี่ยจริงๆเสียงมันดังค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะใช้ตัวบานอลูมิเนียมแล้วก็ตัวกระจกที่ค่อนข้างหนาเป็นพิเศษเพื่อเวลาปิดสนิทเนี่ยมันก็สามารถกันเสียงได้ในแทบจะแบบระดับหนึ่งครับอันนี้เห็นว่าก็คือมีเปลี่ยนมาทีนึงแล้วใช่ครับคือตอนแรกอาจจะยังเอาไม่อยู่เท่าไหร่ใช่ครับเพราะมีแบบช่วยเรื่องซีลกระจกอะไรพวกนี้ด้วยเพราะว่าด้วยความที่มันติดถนนมากแล้วเสียงมันแบบก้องขึ้นมาหัวชั้น3อะไรอย่างเงี้ยครับเห็นซิ่งบอกว่าตัวดีไซน์ของภาษาท่าหน้าที่มันโค้งๆเหมือนมันก็มีผลจริงๆพอมันเก็บไว้เป็นคาแรคเตอร์ตัวฟาซาดไว้ไอ้ตัวเนี้ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นลำโพงเลยพอรถวิ่งมามันเสียงมันเอ็กโคขึ้นมามันแบบลองเอาเอนจิเนียร์มาดูตรงนี้ก็รู้สึกว่าโอเคเขาก็บอกว่ามันเสียงมันแบบเหมือนกับสะท้อนกล้องขึ้นมานิดนึงครับเราพยายามกันตัวเสียงให้ไม่ให้เข้าตัวส่วนตัวห้องนอนตรงนี้แล้วก็ห้องลิฟวิ่งตรงนี้ครับแต่ว่าอย่างตอนเราอยู่ตรงเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเก็บเสียงได้ดีมากซึ่งก็เป็นผลจากทั้งกระจกแล้วก็พวกเฟรมอลูมิเนียมที่เราเลือกใช้ครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เราเข้าไปดูใน Master Bedroom กันครับตอนนี้เราเข้ามาด้านในห้องนอนแล้วนะครับเดี๋ยวย้ำอีกทีนึงว่าเมื่อกี้ที่ซิ่งบอกว่ามันเป็นตัว U นะตัวนี้ก็คือเป็นอีกฝั่งหนึ่งของตัว U ที่ทำให้เราสามารถได้แสงจากตัวคอร์ดแล้วก็ได้วิวจากคอร์ดด้วยครับทีนี้อย่างการดีไซน์ห้องนอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าจะเห็นว่ามันยังมีประตูซึ่งก็เดาว่าคงเป็นวอล์กอินกับห้องน้ำด้วยใช่ครับก็อันเนี้ยเราก็วางตัวมาสเตอร์ให้มันได้คอร์ดตรงกลางแล้วก็ทางเจ้าของบ้านเขาไม่ได้ใช้ทีวีแล้วมีทีวีข้างนอกเพราะงั้นมันก็เลยห้องนี้นอนอย่างเดียวเลยก็คือมีแค่เตียงมองออกไปตรงคอร์ดได้แล้วก็มีห้องน้ำที่ต่อกันไปตรงนี้ซึ่งจริงๆเราวางห้องน้ำให้มันเข้าได้จากลิฟวิ่งด้วยเพราะฉะนั้นห้องน้ำมันจะเถิบออกมาด้านหน้าหน่อยครับมันก็จะมีทางเชื่อม2ทางที่แบบสามารถเข้าห้องน้ำได้จากห้อง Master Bedroom ตรงนี้กับเข้าได้จากห้องลิฟวิ่งครับให้พูดถึงดีเทลส่วนห้องน้ำนิดนึงจะเห็นว่าด้านบนมีเจาะเป็นสกายไลท์ด้วยนะใช่ครับก็คือมันก็จะได้แสงธรรมชาติตอนกลางวันแล้วก็จริงๆทำให้ห้องน้ำมันแห้งตลอดด้วยอย่างห้องน้ำก็จะมีแซมที่เป็นตู้ไม้เพิ่มเข้ามาแล้วก็อยู่กับผนังขาวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น walk-in closet อีก2ห้องก็จะเป็น heater แยกเลยก็ถือว่าตัว walk-in closet เนี่ยก็เหมือนเป็นเส้นยาวๆเลยนะครับยาวแล้วก็แบ่งครึ่งชายหญิงได้เลยใช่ครับครับแล้วส่วนของด้านบนนะครับมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมไหมฮะจริงๆตอนแรกวางไว้เผื่อไว้ให้เป็นพื้นที่แบบ party space แบบชวนเพื่อนๆขึ้นไปแบบรูฟท็อปตรงนั้นได้ครับก็เลยจะเตรียมพื้นที่แบบเหมือนเป็นเบนซ์แล้วก็เตรียมงานระบบแบบเผื่อไว้เป็นแบบ
แผนที่เล็กๆได้ครับคราวนี้ก็ฝั่งหนึ่งก็โดนแบ่งตัวเนี้ยด้วยความที่ของเดิมมันเป็นหลังคาแบบคอนกรีตหมดเลยฝั่งหนึ่งเราก็จะแบ่งไว้ให้เป็นที่วางโซลาร์เซลล์ด้านบนนั่นวิงเนี้ยทั้งหมดจะเป็นที่วางโซลาร์เซลล์หมดเลยแล้วก็ที่เป็นพื้นที่ดาดฟ้าที่เป็นรูฟท็อปจริงๆก็จะอยู่ตรงโซนเหนือห้องลิฟวิ่งครับก็ดูบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆแล้วซิ่งเองก็ทำงานรีโนเวทมาเยอะมากๆเลยครับพี่ถามคำถามแบบคลาสสิกแล้วกันที่คนส่วนใหญ่มักจะมีเกี่ยวกับการรีโนเวทก็คือตกลงแล้วการรีโนเวทกับการสร้างใหม่เนี่ยอันไหนมันคุ้มค่ากว่ากันอันไหนจะต้องจ่ายเยอะกว่ากันอะไรเงี้ยจริงๆผมว่ามันเป็นเคส by เคสเท่าที่ทำมีทั้ง2แบบก็คือบางหลังมันก็สามารถทำให้ประหยัดกว่าได้จริงๆถ้าเกิดฟังก์ชันที่เราเข้าไปดูฟังก์ชันเดิมปุ๊บแล้วฟังก์ชันใหม่ที่โอนเนอร์ต้องการเนี่ยมันสามารถฟิตอินกับตัวพื้นที่ของบ้านเดิมได้เช่นอย่างเมื่อกี้อย่างบ้านหลังเนี้ยบันไดอยู่ที่เดิมได้ตำแหน่งห้องน้ำเราอยู่ที่เดิมได้มันก็ไม่จำเป็นต้องทำพื้นห้องน้ำใหม่ที่มันต้องทำกันซึมทำแบบตัวงานระบบเราทำงานระบบใหม่จริงแต่พอมันอยู่ตำแหน่งเดิมปุ๊บมันก็สามารถฟิลงานระบบท่ออะไรเข้าไปใหม่ในส่วนที่แบบเจาะพื้นอะไรของเดิมไว้อยู่แล้วงั้นที่พวกงานอย่างเงี้ยที่มันสามารถใช้ตัวของเดิมได้ค่อนข้างเยอะมันก็จะประหยัดกว่าสร้างใหม่จริงแต่บางทีบางหลังอย่างบางเคสฟังก์ชันที่โอนเนอร์ต้องการกับบ้านเก่ามันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆทำไปทำมาจริงบัดเจ็ตอาจจะพอๆกับตัวสร้างใหม่เลยเพราะจริงๆพอมันเป็นงานรีโนเวทปุ๊บค่าแรงมันก็เพิ่มค่าแรงเพิ่มแน่ๆก็คือผู้รับเหมาเขาก็จะทำงานยากกว่างานสร้างใหม่คือถ้าเกิดเราสามารถเก็บงานโครงสร้างตัวนี้ไว้ได้ค่อนข้างเยอะฟิตอินของใหม่เข้าไปแล้วก็ปรับเปลี่ยนแค่เท่าที่จำเป็นได้ไอตัวงานรีโนเวทเนี่ยมันก็สามารถทำให้มันประหยัดบัดเจ็ตค่าก่อสร้างไปได้กว่าเราแบบทุบทิ้งทั้งหมดแล้วสร้างใหม่ครับแล้วก็อีกคำถามนึงกันแล้วอะไรในการรีโนเวทที่มันจะเป็นจุดที่เปลืองหรือใช้งบประมาณเยอะพอบอกหน่อยเช่นงานอะไรเช่นงานโครงสร้างครับพี่งานระบบแต่ถ้าเป็นรีโนเวทจะเป็นของที่เราไม่เห็นอันนี้คือหลักๆเลยที่เวลาคอสแบบบานหรือเยอะจะตรงนี้เลยงานระบบค่อนข้างเยอะแล้วระบุเลยได้ไหมว่าระบบอะไรเช่นตัวระบบน้ำระบบใต้ดินเช่นแบบอย่างบ้านหลังเนี้ยเราต้องทำถังบำบัดทำระบบน้ำใต้ดินใหม่หมดเลยมันก็ต้องขุดพื้นที่พอมันทำระบบใต้ดินใหม่มันก็เกี่ยวพันกับตัวที่เราต้องทำโครงสร้างพื้นชั้น1ใหม่ก็คือต้องทุบพื้นชั้น1ลงตัวท่อลงงานระบบใหม่มันก็จะบวกทั้งงานระบบบวกทั้งโครงสร้างชั้น1ที่เราต้องเทพื้นใหม่แต่อย่างพวกระบบไฟอะไรพวกนี้นี่คือไม่ได้ยากเท่าไหร่ไม่ได้แพงเท่าไหร่ไม่ได้แพงเท่าไหร่ก็เป็นเท่ากับบ้านสร้างใหม่ปกติครับโอเคครับทีนี้สำหรับบ้านหลังนี้มีอะไรที่อยากจะแชร์บ้างคะเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาในการรีโนเวทจะมีที่ยากสุดก็คือจะเป็นงานฟาสาดที่แบบเราคุยกันไว้ว่าของเดิมมันเป็นตัวฟาสาดโค้งที่เป็นตัวธนาคารเนี่ยพอมาคุยจริงๆถ้ามันรื้อออกยากมากผู้รับเหมาก็บอกโอ้โหถ้ารื้อออกเนี่ยต้องปิดถนนตรงนี้หมดเลยเพราะแบบมันเป็นฟาสาดที่แบบตัวธนาคารเดิมมันติดฟุตบาทชิดฟุตบาทเลยกว่าจะทุบนี่ใช้เวลาจะแบบหลายเดือนเลยกว่าจะทุบอีก้อนนี้เสร็จแล้วต้องปิดถนนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นเรื่องแบบอีโคโนมิกอีกเพราะว่าพอเราเก็บไว้ได้ปุ๊บเราทำของเดิมไปเสียบางส่วนมันก็สามารถประหยัดงบไปได้ด้วยแล้วก็เก็บคาแรคเตอร์เดิมของอาคารไว้ครับแค่นั้นเองครับ